สิ่งที่วิเศษที่สุดในชีวิตคือการตื่นเช้ามาพร้อมกับความสบายใจในทุกๆวันไม่ต้องใช้ชีวิตแบบสวยหรูอยู่ติดดินกินอยู่แบบพอเพียงมีรอยยิ้มในทุกๆวันเพียงเท่านี้ชีวิตก็มีความสุขมากแล้ว